เพราะไม่ใช่แค่รู้เขารู้เราถึงจะเอาอยู่นะคะแต่ว่าทำให้ดูด้วยค่ะคุณผู้ชมก็ย้ำมาตลอดนะคะว่ายิ่งเจอหมาแมวเกรี้ยวกราดเนี่ยยิ่งต้องทำความเข้าใจงานนี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะคะช่างท็อปดอกอาร์ตเนี่ยเน็ตไอดอลคนดังคนรักสัตว์บอกนะคะว่าต้องอาศัยประสบการณ์รวมถึงใจที่รักค่ะบางตัวอาจจะทำให้เราเกิดแผลได้นะคะแต่ที่แน่ๆต้องไม่รุนแรงกับสัตว์เลี้ยงค่ะนอกจากเป็นแนวคิดในฐานะช่างตัดขนคนรักสัตว์อีกบทบาทที่ถูกใจเหล่าแฟนคลับไม่น้อยคือการเป็นสะพานบุญค่ะจุนเจือเพื่อนร่วมโลกนะคะโดยช่างท็อปใช้เพจของตัวเองที่มีผู้ติดตามกว่า 200,000 คนสร้างเครือข่ายทั้งช่วยเหลือหมาแมวจรที่บาดเจ็บและหาผู้ใจบุญอุปการะลูกหมาไร้บ้านค่ะเหมือนตัวผมเนี้ยผมจะช่วยเหลือสัตว์ซึ่งหน้าคือถ้าเกิดซึ่งหน้าอย่างเงี้ยก็คือผมจะช่วยเหมือนว่าโดนรถชนโดนไปเดินเจอที่ไหนก็คือเห็นหมาเป็นแผลอะไรเงี้ยก็คือผมจะช่วยโดยซึ่งหน้าบางคนคือมาขอช่วยมาขอเบอร์โทรมาขอเลขบัญชีอะไรประมาณนี้ครับก็คือเราต้องดูเหตุผลว่าเขาจะขอช่วยยังไงอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่ที่ว่ามาก็คือส่วนใหญ่ที่โอนมาให้ก็คือทำด้วยใจแต่มีบางกลุ่มที่ว่าเป็นมิจฉาชีพมันก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาแต่ว่าคือผมระวังตัวส่วนนั้นเยอะมากๆเลยครับมองว่าโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมืออย่างดีนะคะที่จะช่วยส่งต่อกระจายข้อมูลไปในวงกว้างค่ะแต่ก็มีไม่น้อยนะคะที่กลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มมิจฉาชีพงานนี้ช่างท็อปเลยขอฝากอยากให้ผู้ใจบุญทั้งหลายระวังไว้ด้วยนะคะรอบคอบกันให้ดีค่ะอย่าลืมเช็คข้อมูลแล้วก็ปัญหาแต่ละเคสให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจยื่นมือช่วยเหลือค่ะ